สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt นะครับไม่ได้ทำคลิปนานหลายวันเลยนะเพราะว่าพี่รักเองเนี่ยก็ติดงานนะครับช่วงนี้งานเยอะมากเลยนะครับผมเองก็อ่านคอมเมนต์เรื่อยๆนะครับมี FC ที่จอยเมมเบอร์เพื่อนๆเราเนี่ยถามมาพี่รักก็ยังติดค้างอยู่นะที่ไม่ได้มีเวลาทำคลิปให้แต่ว่าก็จะทางหาเวลาสรุปแล้วก็ทำคลิปให้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากเคยทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง Backup ซึ่งใช้นะครับ Active Backup ของ Synology ไว้นะซึ่งมันชื่อว่า Active Backup for Business พี่รักครั้งก่อนเนี่ยพี่รักได้ทำวิธีการสำรองข้อมูลไว้ว่าถ้าเราจะใช้ tool นี้ Backup ซึ่งมันเป็น tools ที่มากับ Box นะครับลูกค้าหรือใครก็ตามที่ซื้อ Box Synology ไปนะครับถ้าซื้อจาก White Solution เองเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามด้านเทคนิควิธีการได้เพราะมันไม่ได้ยากมากถือว่าแนะนำหรือสอนกันได้นะครับหรือดูจากคลิปที่พี่รักทำไว้ก็ได้นะครับใครก็ตามที่ซื้อSynology Active Synology Box Nest นะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ใช้ตรงนี้และมันฟรีที่มาแนะนำคือมันฟรีโอเคไหมนะครับและน่าจะทำให้อย่างเช่นเราเองเนี่ยไม่ได้มีบัดเจ็ตงบประมาณที่จะไปลงทุนระบบแบ็กอัพนะครับแล้วเรามีเรื่องของตัว NAS อยู่เราก็สามารถเอาไปแบ็กอัพได้ทั้ง virtualization อย่างเช่น VMware Microsoft Hyper-V หรือแม้กระทั่ง physical server แล้วก็แบ็กอัพได้นะครับดังนั้นพอเราทำการแบ็กอัพแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าก็ต้องกู้คืนข้อมูลนะครับได้จากเครื่องมือนี้ดังนั้นคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องที่พี่รักเองเนี่ยนะครับจะมาคุยต่อว่าแบ็กอัพเสร็จแล้วจะรีสโตร์ต้องทำยังไงรีสโตร์ในท่าไหนบ้างนะพร้อมแล้วหรือยังครับพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยลืมไปก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาฝากนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็พี่รักอยากจะฝากนิดนึงนะครับเรื่องพวกเราเข้ามาดูคลิปแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่างน้อยอยากให้พวกเราช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้พี่รักหน่อยอันที่2ก็คือว่าเข้ามาแล้วเนี่ยครับกด subscriber เพื่อติดตามช่อง Tech Adopt นะครับหรือกด follow นั่นแหละติดตามช่อง Tech Adopt พวกเราน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะได้รับความรู้ดีๆแล้วก็แน่นอนว่าไอความรู้เชิงเอาไปใช้งานได้จริงจากประสบการณ์เนี่ยก็มาแชร์พวกเราอย่างนี้แหละนะครับนะก็เป็น1ประสบการณ์ที่มานำเสนอนะแต่พี่รักเชื่อว่าความรู้และประสบการณ์ที่เอามาแบ่งปันเนี่ยมันใช้ได้ผลแน่นอนเพราะว่าใช้จริงอยู่นะไม่ใช่อยากจะคิดหัวข้ออะไรก็มาแค่มาพูดให้ฟังแต่พยายามที่จะเอาหัวข้อที่เราเองมีทักษะมีเคยเจอเคสมาแล้วนะมาเล่าให้พวกเราฟังนะมันจะเกิดประโยชน์อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเคสที่คนอื่นเขาเจอมาก่อนนะครับก็หรือจะกดจอยเนี่ยนะครับเพื่อเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้150 บาทนะครับต่อเดือนถ้าหาเป็นวันคงไม่กี่บาทนะครับ150 บาทสาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP นะครับเป็น VVIP ก็สนับสนุนช่องพี่รักได้เลยนะครับอยากให้พวกเราช่วยสนับสนุนกันแหละจะได้มีกำลังวังชาในการที่จะไปทำคลิปต่อนะครับซื้ออุปกรณ์หรือแม้กระทั่งในอนาคตเผื่อมีแอคทิวิตี้พิเศษจะได้ช่วยตรงนี้ด้วยนะครับจริงๆแบรนด์ต่างๆเนี่ยอยากเคยถามผมเหมือนกันนะว่าสปอนเซอร์อะไรต่างๆผมไม่อยากรับงานแบบนั้นไม่อยากรับเรื่องอะไรนะแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ที่เป็นเวนเดอร์เทคโนโลยีแล้วมาซัพพอร์ตเดี๋ยวจะทำให้นะครับเสียในเรื่องของจุดเด่นของช่องเพราะว่าเราเองเนี่ยคำว่า Tech Adopt มันหมายความว่าเราไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีแต่ว่าเทคโนโลยีมันดีเราเอามาแอพพลายใช้นะครับเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดคุ้มเงินที่สุดนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องฟรีหรือมันจะต้องซื้อถูกซื้อแพงนะครับเพราะบางครั้งถูกก็ไม่ได้ตอบโจทย์มันก็คือแพงนะครับหรือแพงและไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็คือโคตรแพงนะซึ่งช่อง Tech Adopt เองเนี่ยก็อะไรที่จำเป็นที่จะต้องมาแอพพลายใช้มันราคาสูงแต่เราใช้งานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและรู้วิธีการใช้มันก็กลายเป็นถูกก็เป็นได้นะอันนี้คือปรัชญาและ DNA ของช่อง Tech Adopt นะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทำงานได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งถามว่าวันนี้ฉันทำอะไรไปเพื่ออะไรนะครับเข้าใจพี่รักนะเพราะฉะนั้นช่องดีๆ
และมีคุณภาพแบบนี้ถ้าเทียบกับช่อง IT ด้านอื่นนะครับพวกเราก็ลองพิจารณาดูว่าควรจะสนับสนุนหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเองได้นำเสนอเรื่องนะครับ Synology Active Backup for Business แนะนำเรื่องการ Backup นะครับในคลิปนั้นก่อนหน้านี้นะก็ Backup VMware ให้ดูก็เราคงยังต้องใช้ VMware นั่นแหละเพราะคนใช้เยอะที่สุดแล้วนะพูดง่ายคือทำคลิปมาแล้วพวกเราบริโภคส่วนจะใช้Hypervisor ที่เป็น Hyper-V หรือต่างๆผลลัพธ์เนี่ยวิธีการบนเทคนิคการทำ lab เนี่ยมันแบบเดียวกันมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับโอเคเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับก็สำหรับวิธีนะครับสำหรับเนื้อหานี้นะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆเนี่ยพี่ลักษณ์อยากจะคุยสิ่งนี้ให้ฟังนั่นก็คือสิ่งที่หลายๆองค์กรเนี่ยนะครับมักจะพลาดนะและตกม้าตายเกี่ยวกับเรื่องการแบ็กอัพข้อมูลหรือแบ็กอัพระบบนะอันนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาไอ้ข้อมูลนี้ก็สำคัญเพื่อที่จะเกิดการตระหนักหรือกระทุ้งให้พวกเราได้ฉุกคิดก่อนว่าเชื่อไหมหลายๆองค์กรเนี่ยตกม้าตายนะครับตกม้าตายกันหลายองค์กรเลยนะครับเรื่องอะไรบ้างล่ะที่พวกเขาตกม้าตายอันที่หนึ่งเลยนะครับหลายๆบริษัททั้งเอกชนทั้งราชการทั้งองค์กรอะไรก็ตามที่ผมเจอมานะครับอันที่หนึ่งเลยเขาจะสบายใจเมื่อได้ชื่อว่านะได้ชื่อว่าได้ซื้อได้ลงทุนระบบแบ็กอัพแล้วอันนี้นะผู้ใหญ่ท่านอาจจะรับฟัง IT พูดมาเนี่ยปัญหาขององค์กรเราข้อมูลมีปัญหาระบบพังไม่มีการกู้นะครับไม่มีเพราะว่าไม่มีระบบข้อมูลติดไวรัสนั่นโน่นนี่เพราะเราไม่มีระบบข้อมูลนะครับเขาก็ไปนำเสนอก็ปรากฏว่าพอไปนำเสนอปุ๊บจะนะครับผู้บริหารท่านก็เห็นด้วย approve นะแต่พอเอาห้องจริงท่านก็รู้สึกว่าได้ลงทุนไปแล้วเพราะถูกชงเรื่องมาแล้วส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้แต่คนที่ชงเรื่องตรงนี้เองเป็นคน IT หรือ IT Manager Director เองเนี่ยนะครับกับทำเรื่องนี้เป็นกิมมิคไม่จริงจังนะครับพอได้แล้วก็จะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เอาไว้ทีหลังนะอันนี้หลายๆที่เจอได้ชื่อว่ามีระบบแบ็กอัพแต่ใช้งานได้ไม่ได้จริงนะครับแม้กระทั่งมีระบบ DR Site มีแล้วไงมีเหมือนกับมีเขาให้ค่าสำคัญอย่างเช่นซอฟต์แวร์ลงทุนซอฟต์แวร์แบ็กอัพนะแล้วก็มีมันนะครับแต่ใช้งานไม่ได้จริงนั่นแหละข้อที่หนึ่งข้อที่2มีระบบสำรองข้อมูลแล้วไม่ได้คิดวางแผนมาก่อนว่าจะสำรองข้อมูลอย่างไรหรือจะจัดการกลุ่มการสำรองข้อมูลยังไงคือเอาง่ายๆคือเมื่อได้ซอฟต์แวร์แบ็กอัพมาแล้วนะเขาไม่ได้คิดว่าใน virtualization environment ที่เรามีระบบต่างๆที่อยู่บน virtualization เรามีระบบอะไรบ้าง database ระบบแอปพลิเคชันองค์กร ERP database ไฟล์แชร์เขาไม่ได้ตระหนักหรือจับนะครับบางองค์กรเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือมีจ็อบเดียวเลยนะหรือมี2จ็อบนะครับการแบ็กอัพไม่ได้ตระหนักว่าแอปพลิเคชันนี้พฤติกรรมของมันคือนานๆทีมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลแอปพลิเคชันหรือเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ได้ตระหนักเลยว่านะมันเปลี่ยนข้อมูลมันเปลี่ยนทุกนาทีทุกวินาทีนะครับไม่ได้ตระหนักว่าถ้าจะแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์แอปพลิเคชันนี้ในบริษัทเรานะโปรแกรมนี้นะโปรแกรมอย่างเช่น ERP เนี่ยโปรแกรมชุดนี้มันประกอบด้วย1ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ตัวที่1แอปตัวที่2 Database ตัวที่3และอย่างน้อยนี่นะมันต้องมีเรื่อง Active Directory ด้วยอันนี้ลืมคิดไปปรากฏว่าพอไปแบ็กอัพข้อมูลเป็นแบ็กอัพเฉพาะ Database เนี่ยเป็นต้นนะครับแล้วก็การสร้าง Job Backup แบบไม่ได้คิดมาก่อนเกิดปัญหาอย่างหนึ่งตามมาคือ Backup แล้วมันเปลืองพื้นที่ในการสำรองข้อมูลไม่ได้ดู behavior ของระบบนะครับบางระบบเนี่ย Backup ทุกวันทุกชั่วโมงปรากฏว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเดือนนึงยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยต่อให้เอาระบบเมื่อเดือนที่แล้วมารีสโตร์ก็ยังได้ผลเหมือนปัจจุบันนั่นไงมันก็เกิดน่าเสียดายว่าไม่ได้ฉุกคิดตรงนี้ต่อมาก็คือเขาพลาดเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับ RTO
RPO RTO เนี่ย recovery time RPO recovery point O คือ objective recovery time เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่หลายๆองค์กรให้ความสำคัญน้อยกว่า RPO และเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มาพูดถึงเรื่อง backup เขาจะชูจุดหนึ่งที่เด่นและก็ให้พวกเราเนี่ยคล้อยตามนั่นก็คือ recovery point objective recovery point objective ก็คืออะไรการ backup ต่อเนื่องจนกระทั่ง recovery point เนี่ยเป็น near zero อ่ะแต่ก่อนจะบอกว่า recovery point หมายความว่าถ้าเกิดปัญหานะเกี่ยวกับระบบอะไรก็ตามสามารถกู้คืนได้1 ชั่วโมงที่แล้วอันนี้เขาเรียกว่า recovery point 1 ชั่วโมงที่แล้ว15 นาทีที่แล้วหรือก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาทันทีทันใดเนี่ยเขาโฆษณากันอย่างนี้ดังนั้นทั้งระบบ backup หรือแม้กระทั่งระบบ DR site ที่ส่งออกไปข้างนอกนะครับเขาให้ความสำคัญตรงนี้ว่า RPO จะต้องเป็น0 RPO เข้าใจป่ะครับซึ่งในความเป็นจริงมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันก็เวอร์มากเกินไปในเชิงการยอมรับ accept แต่แน่นอนว่าธุรกิจขนาดใหญ่ๆ enterprise นะครับ recovery point เนี่ย recovery point objective ที่ถี่จนกระทั่งเข้าใกล้ศูนย์หรือนะครับต่อให้เกิดปัญหาอะไร recovery ได้ขึ้นมาใกล้เคียงปัจจุบันที่สุดนั่นน่ะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่าลืมนะครับถ้าสมมุติว่ามันติดไวรัสหรือมันติด ransomware ไอ้ point ที่มันเกิดนะครับโดนโจมตีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและ point ที่ถูกสะสมไว้ near zero ก็เป็น point ที่ติดไวรัสได้เช่นเดียวกันนะแต่ถ้าไม่ติดนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าติดไวรัสติด ransomware มันคงต้องมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะ air gap technology ที่มันอย่างน้อยมันไม่ใช่อยู่ในระบบนี้มันต้องเป็นระบบอื่นๆที่อย่างน้อยเอากลับมาได้นะครับเขาถึงพูดถึงเรื่อง air gap technology อันนี้ผมเคยคุยเลยนะเดี๋ยวมีโอกาสจะคุยให้ฟังว่าทำไมต้องมี air gap ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือ tape backup แต่ tape backup มันไม่ตอบโจทย์เรื่องทั้ง RTO และ RPO แต่มันก็เป็นไม้ตายอย่างเช่นถ้าคุณเจอ ransomware ไอเนี่ยเอาคืนมาให้คุณได้แต่มันอาจจะไม่ทันทีทันใดแต่เอาว่ากันไป tape backup ก็ถือว่าเร็วอยู่ปัจจุบันนะแต่หลายองค์กรปฏิเสธที่จะใช้มันอันนี้ต้องเล่าให้ฟังคุณให้ความสำคัญแต่ RPO แต่ลืม RTO คือ recovery time หมายความว่าถ้าเกิดปัญหาใดๆก็ตามกับระบบคุณจะต้องกู้คืนมันใช่หรือไม่คุณจะต้องกู้คืนมันลืมไปว่ากูคิดแต่ว่าจะแบ็กอัพแล้วเอาคืนข้อมูล1 ชั่วโมงที่แล้ว1 วันที่แล้วหรือครึ่งวันที่แล้วสมมติยอมรับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นลืมไปว่าจะกู้คืนเนี่ยลืมอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมการที่มันจะกู้คืนได้เร็วเนี่ยคือ1ถังแบ็กอัพมันจะต้องเร็วด้วยแต่ตอนที่ทำระบบแบ็กอัพไม่คิดถึงเรื่อง RTO ดังนั้นถังแบ็กอัพข้อมูลเนี่ยจึงกลายเป็น NAT รุ่นสเปคเล็กๆน้อยๆดิสน้อยๆสปีดต่ำๆเนี่ย RTO หลายคนพลาดคิดถึงเรื่องนี้คิดถึงแต่ว่าแบ็กอัพได้แบ็กอัพทุกๆ15 นาทีได้แบ็กอัพตลอดได้นี่ continuous อะไรเงี้ยว่ากันไปแต่ลืมว่าrestore เนี่ยเวลามัน restore มันต้อง extract ข้อมูลออกมา edit หรือชุดดิสที่ต้องทำแบ็กอัพแล้วต้องในขณะเดียวกันมันอาจจะเขียนแบ็กอัพอยู่และในขณะเดียวกันคุณต้อง restore คลี่มันออกมาแล้วก็ให้มันโยนไปที่ปลายทางอีกนะครับลืมคิดเรื่อง storage performance สำหรับแบ็กอัพว่าในขณะที่มันแบ็กอัพอยู่มันต้อง restore นะเห็นไหมลืมคิดเรื่องนี้ไปปรากฏว่า RTO 1 ชั่วโมงเป็น standard ลืมไปว่า RTO 1 ชั่วโมงพอเป็น restore จริงๆไปดู full backup อะไรก็ตามที่ full backup 3 ชั่วโมง restore ในสภาพแวดล้อมของคุณจะ restore อย่างน้อย3 ชั่วโมงแต่เขียนใน policy ขององค์กรว่าrestore 1 ชั่วโมงไหนอย่าลืมนะว่า restore 1 ชั่วโมงกลับไปแล้วนะครับคือ1 ชั่วโมงกว่าจะได้ใช้งานนะครับว่า restore 1 ชั่วโมงกว่าจะได้ใช้งานนะกว่าจะเทสนั่นนี่ลืมไประบบนี้มันเกี่ยวข้องกับอีกระบบหนึ่งด้วย restore เฉพาะไอ้นี่อย่างเดียวตายใช้งานไม่ได้ลืมคิดไปอันนั้นก็เป็นข้อผิดพลาดที่เจอกันไม่รู้จะกี่ครั้ง
ที่ผมเจอที่ลูกค้าแล้วไปช่วยแก้ปัญหานะอันนี้พี่รักก็เล่าให้ฟังตามตรงตามซื่อนั่นแหละที่เคยบอกว่าพลาดก็ไม่อยากให้พวกเราพลาดถึงมาเล่าให้ฟังในหัวข้อนี้ก่อนนะครับดังนั้น RTO คือตอนเกิดปัญหานะครับตอนเกิดปัญหาคุณจะต้องรู้ว่าเอาข้องจริงเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าระบบมันจะกลับคืนมาสู่ปกติ1 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าหรือ5 นาทีจริงไหมทำได้ยังไงนะครับไอ้ที่ตกม้าตายข้อสุดท้ายที่จะบอกคือไอ้ที่บอกทำได้ยังไงคุณต้องทดสอบดิคือผมว่า90%90%ไม่ใช่90%หรือ90%ขึ้นไปนะไม่เคยรีสโตร์เทสหรือไม่เคยทดสอบกู้คืนจริงหรือไม่จริงช่วยตอบอะไรจริงหรือไม่จริงนะครับไม่เคยเนี่ยที่ตกม้าตายคือไม่เคยทดสอบรีสโตร์เลยอาจจะมีบางคนทดสอบรีสโตร์หรือทดสอบรีสโตร์แบบง่ายๆบางคนรีสโตร์แค่ไฟล์ออกไปโอเคเห็นแฮปปี้โอ้ดีมากเลยแบ็กอัพแล้วรีสโตร์ได้รีสโตร์แค่ไฟล์ออกไปมันเป็นเรื่องธรรมดามากเรื่องรีสโตร์ไฟล์ได้อะลืมไปว่าถ้ารีสโตร์ทั้งระบบรีสโตร์ยังไงโอเคก็ทดสอบรีสโตร์ทั้งระบบรีสโตร์เป็น VM Gate ได้ชื่นใจได้เหมือนกันนะครับแต่ไอ้เครื่องนั้นเป็นไฟล์แชร์ธรรมดาหรือเป็นแอปพลิเคชันธรรมดาลืมไปว่ารีสโตร์ Active Directory เป็นยังไงรีสโตร์ Exchange ยังไงรีสโตร์ Database ยังไงและไอ้รีสโตร์ไอ้พวกเนี้ยนะครับไม่เคยทดสอบเลยหรือ Restore ERP ทำยังไง Restore แล้วมันใช้งานได้เลยทันทีไหมหรือมันเข้าเซฟโหมดไหมมันเข้า Restore โหมดไหมหรืออะไรไม่รู้ไม่เคยทดสอบไม่เคยทดสอบหลากหลายกรณีและไม่เคยทดสอบแบบถ้าสมมุติระบบไปอยู่ที่ DR site สมมติคุณอาจจะไม่ได้มี DR site แบบวิสมาลาแต่ว่าข้อมูลไปกองอยู่ที่ปลายทางลืมคิดว่าจะเอาขึ้นยังไงแต่รู้แต่ว่ามันกองอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็ตกมาตายนะครับอันต่อมาคือตายอย่างเขียดก็คือไม่เคยศึกษาลงลึกเกี่ยวกับเครื่องมือที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยไม่รู้จริงกับทูที่ตัวเองใช้ไม่เข้าใจมันจริงๆไม่ได้ทดสอบไม่ได้ลองไม่ได้ไปเรียนรู้อบรมก็ว่ากันไปเนี่ยคือสิ่งที่พลาดกันพี่รักไม่อยากให้พลาดเอาตัวอย่างตรงนี้4 ข้อพอจริงๆมันมีมากกว่า4 ข้อจากที่ผมอธิบายนะมันมีมากกว่า4 ข้อแต่เอามาให้พวกเราได้ฉุกคิดนะกำลังเดินเชิดหน้าอย่างภาคภูมิใจพี่รักขอกระตุกนิดนึงตึ๊กคุณจะได้ตื่นพี่รักพูดก็มีเหตุผลลองไต่ตรองดูนะทีนี้เราจะมาทดสอบแลบเราจะมาทดสอบแลบคุณอยู่บน Synology ของคุณนะตอนนี้คุณอยู่บน Synology ของตัวคุณแล้วนะครับเครื่องมือที่เราจะใช้ก็เลื่อนลงมานี่นะครับ Active Backup for Business นะครับจริงๆมันมีอีกอันนึงที่ควรจะลงไว้คือ Active Backup for Business Portal เนี่ยให้ดูนะ Portal เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่มันคือ Portal สรุปให้ว่า Backup เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมอันนี้เนี่ย Backup โปรแกรม Express เห็นไหมพอเข้ามาดูเนี่ยมันจะเห็นในเชิง Explorer ในส่วนของไฟล์อะไรพวกนี้เลยนะเนี่ยนะครับมันจะเห็นเลย Express อย่างเงี้ยเป็นต้นนะแล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคุณมี Backup อะไรบ้างล่ะคุณอยากเปลี่ยนมันมีอีกตัวหนึ่งคุณก็เลือกมันก็จะเห็นเลยอันนี้เขาเรียกว่า Granular นะ Granular Restore นี่เห็นไหมเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าใน Dice C Dice D อะไรต่างๆมันเห็นอะไรบ้างเห็นไหมอันนี้คือในเชิง Windows นะเข้าใจว่า Linux ก็น่าจะเห็นอย่างนี้แต่ไม่ได้ทดสอบ Linux ไม่ได้ทดสอบ Linux แต่พวกเราไปทดสอบเอง Linux ไปทดสอบเองมันรองรับ Linux อยู่แล้วไอเนี่ยนะครับเนี่ยได้ Data เข้าไปเห็นอะไร Recovery นะเนี่ย Disk แอป 1 แอป 2 System Information Boot มันเห็นหมดนะมันเห็นเป็น Disk มันเห็นเป็น Disk นะโปรแกรมไฟล์เห็นไหมครับเนี่ยนะประมาณนั้นนะมันก็เห็นโฟลเดอร์อะไรต่างๆพวกนี้นะเห็นเหมือนที่เราเห็นเนี่ย
user เห็นไหมข้างในมี user อะไรบ้างมีเห็นแบบเนี้ยactive backup ก็เป็น active backup portal นะ active โทษที active backup portal ก็เป็นภาพรวมที่จะให้เห็นว่า backup แล้วแต่ละ VM backup แล้วข้างในมีไส้อะไรบ้างโดยที่ยังไม่ใช่การ restore นะแต่ว่าพระเอกของเราก็คือ active backup for business ซึ่งมันคือฟรีนะครั้งก่อนเนี่ยผมได้จำลอง backup job นะซึ่งมันดูได้จากตรงนี้นะประวัติเนี่ยดูได้จากประวัติรายงานต้องสร้างรายงานเองนะครับคือครั้งก่อนเราได้ทำการดึงเซิร์ฟเวอร์นะครับขึ้นมาเป็นเนี่ยนะโปรดักชันนะที่จะดึงเข้ามาแบ็กอัพผมก็แบ็กอัพเรียบร้อยพอแบ็กอัพเรียบร้อยนะก็มี2 จ็อบแบ็กอัพทีนี้เราจะกู้คืนทำไงก็มาที่ vSphere นะครับรอนิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องมือในการแบ็กอัพแต่ละอันมันแตกต่างกันสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเพื่อปรับและใช้งานได้คุ้มค่าสุดนั่นก็คือการเข้าใจเครื่องมือนั้นๆนี่อย่างเนี้ย vSphere ลักษณะของการใช้งานก็คือ add server มาก่อนนะ add Hyper-V หรือ vCenter เข้ามาให้เรียบร้อยก็จะเห็น VM-Gate ต่างๆแล้วพอ VM-Gate ก็สามารถที่จะนะครับสร้างงานได้เลยหรือ create job ไปแหละได้เลยพอ create job แล้วนะต้องเข้าใจพฤติกรรมว่านะเวลาเรากำหนด job กำหนดได้ทีอะไรบ้างนะแต่ถ้าจะเรียกคืนก็มาเรียกคืนสังเกตว่าคุณจะ restore ทดสอบเซิร์ฟเวอร์นี้สังเกตไหมเมาส์ handover เมาส์ถ้าคุณมาคลิกเครื่องนี้นะอันนี้เป็นโปรแกรมทดสอบนะไม่ใช่ของจริงหรอกคุณก็มาที่ VM-Gate นั้นๆมาที่ VM-Gate นั้นๆแล้วเรียกคืนเห็นไหม X เห็นไหมมันจะไม่ใช่ว่าคุณมาตรงเรียกคืนแล้วคุณจะเห็นว่าเรียกคืนอันไหนดีมันจะอยู่ที่ Gate อันไหนที่ไม่มีเห็นไหมไม่ได้มีการแบ็กอัพมันจะเรียกคืนไม่ได้อันไหนที่มีการแบ็กอัพก็คลิกที่ VM-Gate นั้นๆแล้วเรียกคืนส่วนการเรียกคืนนะคุณคลิกเสร็จคุณตั้ง job schedule ไว้แบบไหนคุณก็จะได้ RPO ที่ถูกแบ็กอัพไว้ตามนั้นอย่างเช่นอันนี้วันที่8นะครับ10 โมงเนี่ยเขาแบ็กอัพแล้วนะครับวันที่7คุณจะย้อนไปตอนไหนตามนะครับอันนี้ดีไซน์ว่า1วันแบ็กอัพ1 2 3 4 1วันแบ็กอัพ4 รอบRPO คือ4 ครั้งแต่จะกี่ชั่วโมงเนี่ยต่างกันอย่างเช่นเนี่ยครั้งแรก10 โมงครั้งที่2บ่าย3ครั้งที่3 17 นาฬิกาครั้งที่4 21 นาฬิกามันก็จะเหมือนกันทุกอันเลยเนี่ย27ครั้งสุดท้าย21 นาฬิกา10 15 10เห็นไหมครับเนี่ยเหมือนกันเลยมันจะเกิดแบบนี้และวนไปตาม retention policy ที่เรากำหนดถ้าคุณเข้าใจเรื่องตรงนี้นะคุณก็จะจัดการว่าถ้าเกิดปัญหาจะเอาข้อมูลคืนได้เมื่อ2 วันก่อนได้หรือไม่ตอบคำถามบางเคสมันจำเป็นอย่างเช่นณปัจจุบันมันดันเป็น database นะแล้วเสร็จปุ๊บเกิดการลบข้อมูลผิดพลาดลบแล้วตอนนี้ปรากฏว่าลบณวันนี้เวลานี้เลยนะแต่ปรากฏว่าไอ้ข้อมูลเนี้ยเมื่อ10 โมงเช้ามันยังมีอยู่วิธีการรีสโตร์ก็คืออาจจะไม่ได้รีสโตร์กลับมาทับแต่อาจจะรีสโตร์เอาข้อมูล database ชุดนั้นออกไปข้างนอกแล้วให้โปรแกรมเมอร์เนี่ย export data ชุดนั้นออกมาแล้ว import แทรกเข้าไปใหม่ต้องประยุกต์นิดนึงตรงนั้นอาจจะทำได้ซึ่งผมเคยทำแบบนี้ให้ลูกค้านะครับก็ผสานงานกับโปรแกรมเมอร์เราทำ ETL หรือ extract ออกมาก่อนแล้วเสร็จปุ๊บแอดเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเอา
ข้อมูลเมื่อ10 โมงมารีสโตร์มันมี transaction ที่เกิดขึ้นภายหลังมหาศาลอย่างเงี้ยเดี๋ยวระบบเพี้ยนข้อมูลที่เขา process หลังจากนั้นน่ะมันหายแต่โจทย์ก็คือต้องการเอาข้อมูลเฉพาะตอนนั้นน่ะมาก็ต้องใช้แบบนี้ถ้าเป็น database แต่ถ้าไฟล์แชร์หรืออะไรพวกนี้มันจะ complicate น้อยกว่าหรือไม่ได้ซับซ้อนอะไรอันนี้เป็นเรื่องง่ายมากนะครับสมมุติว่าพี่รักอยากจะ restore นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ในเวลาเนี่ยวันที่17 นาฬิกาสมมตินะพี่รักก็ย้อนกลับไปไหนฮะกู้คืนไปไหนครับนะกู้คืนไปไหนไปที่ VMware คุณจะไป Hyper-V ก็ได้นะถ้าคุณกู้คืนอีกแบบอื่นกู้คืนไปยัง Synology Manager คือเราอาจจะมีเอา Synology มาทำเป็น virtualization ประมาณนั้นนะอันนี้เราก็ใช้ VMware กู้คืนแบบทันทีไหมทันทีเขาเรียกว่า instant recovery หลักการคือมันจะยังไม่มีการ restore ข้อมูลไปจริงๆแต่การกู้คืนแบบนี้คือจะเอา compute CPU RAM network ไปฝากไว้กับเครื่อง VMware เครื่องอื่นๆแต่ถัง backup ยังและถังในการเขียนอ่านข้อมูลยังอยู่บน Synology อยู่อันเนี้ยถ้า Synology แรงเร็วดิสแรงอันนี้ก็จะช่วยได้ในการที่จะไม่ต้องรอ1 ชั่วโมงคำว่า instant recovery หรือกู้คืนทันทีก็คือแบบนั้นคือเอาไปฝากคอมพิวไว้แต่ว่าถัง backup ไม่ต้อง restore แต่ใช้การเขียนอ่านบน backup นั่นแหละเลยพอเสร็จถึงเวลากลางคืนแล้วค่อยทำการ production มันก็จะไปเลยนะครับเดี๋ยวนะเราจะมาทำแบบนี้ก่อนการกู้คืน virtual แบบเต็มนะซึ่งอย่างที่บอกครับว่าสิ่งที่หลายองค์กรพลาดคือไม่ได้ทดลอง restore พี่รักก็แนะนำว่าถ้าพี่รักแบบแนะนำวิธีนี้อันนี้อยากจะลองเองก็ไปลองได้เลยเล่าภาพรวมให้ฟังแล้วนะไม่ได้ยากอะไรเน็กกลับไปยังตำแหน่งเดิมไหมพี่ไปตำแหน่งเดิมไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาคำว่ากลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมคือมันจะกลับไปรีเพสไอ้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวข้อมูลเกิดมีปัญหาดังนั้นการรีสโตร์จะต้องมีสติสตังสัมปชัญญะให้ดีเข้าไหมก็รีสโตร์ก็คือกู้คืนไปสถานที่ใหม่เพราะจะทดสอบสร้าง MAC address สำหรับ VM ที่กู้คืนเมื่อ MAC address เป็นแบบ static เน็กจะกู้คืนไปไหนของเดิมมันอยู่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ผมจะกู้คืนไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับใช้ชื่อใหม่เนี้ย underscore restore โปรดเลือกโฟลเดอร์นะครับผมกู้คืนไปที่50 localhost นี่แหละนะครับอันนี้ hard disk 1เดี๋ยวดูนะเพราะถัดไปโปรดเลือก data store production data store hard disk 1ด้วยhard disk 1ด้วยมันมี2 hard disk นี่ไงเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันว่าเลือก hard disk ก่อนนะมันมี2 hard disk คุณต้องมาเลือกไปให้มันหมดนะครับเครือข่าย adapter adapter 1โอเคนี่แหละเราจะเลือกอันไหนผมเลือก VLAN นี้ไว้ก่อนมันจะได้ไม่ไปทับกับมันจะได้ไม่วิ่งชนกับเน็ตเวิร์กเดิมนะครับเนี่ยเปิดไหมเปิดอัตโนมัติไหมผมไม่เปิดอัตโนมัติกรณีนี้ไม่ควรเปิดอัตโนมัติเพราะบางครั้งการเลือกเครือข่ายเน็ตเวิร์กสำคัญถ้าคุณเลือกเครือข่ายเน็ตเวิร์กแล้วสมมติไป default และสมมติคุณ power on ทันทีแล้วระบบเดิมมันอาจจะอยู่เพราะแต่คุณอยากจะทดสอบปรากฏว่า IP มันกลายเป็น duplicate เดี๋ยวเกิดปัญหาในระบบอีกดังนั้นไม่ต้องเปิดอัตโนมัติหลังกู้คืนโอเคไหมคุณก็เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นอันนี้กู้คืนรอดำเนินการนะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมภาพรวมไหมอันนี้ก็สดๆใหม่ๆนะเนี่ยเรียกคืนอยู่ดับเบิลคลิกได้ไหมเนี่ยเรียกคืนอยู่นะเรียกคืนอยู่มาดูว่า tool เราจะเห็นอะไรจาก tools บ้างเพราะว่าอันนี้พี่ลักก็บอกเลยไม่ได้เตรียมมาก่อนสดด้นสดนี่แหละถ้าพลาดก็สำหรับผมเองเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะไม่กลัวเรื่องที่จะผิดพลาดเพราะว่าอะไรเราทดสอบจริงเราทำจริงเรามาดูภาพรวมเรามาดูเรียกคืนนี่เรียกคืนกำลังกู้คืนอยู่ดูรายละเอียดดูตรงนี้สถานะเรียกคืนถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะ recovery status หรือstatus job status เลยว่านไป
นะครับทีนี้เดี๋ยวเรารีสโตร์ไปที่เซิร์ฟเวอร์10ใช่ไหมจุด50เรารีสโตร์มาเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ใช่ไหมเรามาดูนี่กำลังมาเห็นไหมกำลังมานะเดี๋ยวให้มันอยู่หน้าจอเดียวกันแล้วกันเนี่ยเขากำลังทำการรีสโตร์อยู่นะถ้ามี task ตรงนี้ก็เขารีคอนฟิกนะครับแอปเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะเสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็เนี่ยการโอนย้ายขนาดทั้งหมดนี่คือ7 กิกActive Backup ของ Synology เนี่ยนะครับสิ่งที่เขาทำคือเขาทำ incremental forever คุณจะต้องเข้าใจหลักการก่อนดังนั้นนะการทำ incremental forever tool นี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงคือมันทำ full backup point ได้แค่ full เดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำนานอยู่แล้วเนาะปกติเวลาจะ backup มันจะมีเรื่องครั้งแรกจะ full backup ก่อนและหลังจากนั้นมันจะใช้เวลาสั้นกระจูเดียวไม่ใช่กระจูกระจิตเดียวเพราะมันทำ incremental forever ดังนั้นมันทำ change block tagging CBT นะครับ VMware change block tagging มันจะเช็คว่าเฮ้ยเอาห้องจริงบล็อกก่อนหน้ากับบล็อกใหม่ต่างกันยังไงมันเอาแค่บล็อกใหม่ดังนั้นการแบ็กอัพมันจะใช้เวลาสั้นมากนะครับสังเกตไหมคำว่า RTO เนี่ย RTO มันคือการตั้งแต่การกู้คืนนะครับจนกระทั่งสามารถที่จะ power on ระบบขึ้นมาได้นะรีสโตร์เสร็จนั่นแหะคือ RTO ขั้นที่1 RTO ขั้นที่2ก็คือเรา power on VM gate นั้นขึ้นมานะครับแล้วให้มันใช้งานได้และ user เข้ามาใช้งานได้นั่นอ่ะ RTO ส่วนที่2อย่าคิดแต่เรื่องการ restore ขึ้นมาต้องคิดว่าถ้าเรากู้คืนระบบมาเป็น VM gate ได้แล้วกว่าที่เราจะตั้งค่าให้ user ได้ใช้งานเหมือนเดิมเพราะบางครั้งเรา restore ไปสมมติคุณเกิดวิกฤตอะ data center ที่หลักของเราใช้งานไม่ได้คุณจะต้องไป restore ที่ DR site ล่ะเวนเน็ตเวิร์กไม่เหมือนเดิมไฟล์วอลไม่ได้ IP ไปด้วยนั่นโน่นนี่ IP จริง IP ต่างๆนะครับถ้าองค์กรคุณมีซีนาริโอที่มันแบบนั้นคุณจะต้องไปเทส RTO มันจะอยู่ส่วนนั้นด้วยแต่ RTO การรีสโตร์ในเรื่องแบ็กอัพกำหนด1 ชั่วโมงได้แต่ไม่ใช่ RTO ที่สุดและ RTO สุดท้ายเข้าใจป่ะมันคือ RTO ที่จะต้อง plus หรือบวกเพิ่มกับกระบวนการที่คุณจะต้องไปนะครับตั้งค่าเน็ตเวิร์กตั้งค่าอะไรให้ user ใช้งานได้แต่ถ้าคุณ restore ในฝั่ง data center ซึ่งแน่นอนว่า infrastructure มันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณอาจจะคำนวณ RTO โดยคร่าวๆจากการ restore พอ restore เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะก็ power on มาขึ้นมานะครับเช็คแอปพลิเคชันและใช้งานได้เลยอันนี้ง่ายมากสำหรับ scenario ที่มันเกิดขึ้นที่ฝั่ง data centerนะครับอาจจะเกิดแค่ว่าไฟล์ corrupt หรือ system corrupt boot ไม่ขึ้นหรือเจอ ransomware หรือเจออะไรพวกนี้นะครับนี่ก็รอ restore ตอนนี้เราใช้เวลาไป5 นาทีแล้วในการ restore นะครับจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับถัง backup ตอนนี้ว่าถัง backup ตอนนี้ทำงานหนักหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันทำทั้ง backupถ้าตรงกับว่าช่วงเวลา job backup รันงานพอดีแต่ถ้าไม่ตรงตอนนี้ Synology ของผมก็ทำงานอย่างเดียวคือ extract แล้วก็โยนข้อมูลข้าม network ไปที่ VMware server และอันนึงที่จะทำให้เร็วหรือไม่เร็วก็คือ network นะ network ว่า speed network หรือคุณภาพของ switch network forward transfer อะไรดีหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในนะครับศักยภาพคือเน็ตเวิร์กต่อให้ขนาดเล็กขนาดใหญ่1 กิกก็ใช้ไม่ถึงอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้คอขวดที่เน็ตเวิร์กแต่ก็จะไปคอขวดที่ดิสปลายทางแต่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้บอกเลยว่าแรงใช้ได้ดังนั้นที่ปลายทางดิสความเร็วสูงเน็ตเวิร์กดีต้นทางอาจจะสปีดเน็ตของ storage ที่มีดิสไม่ได้สปินเดิลแรงๆหรือแคชของ storage อาจจะไม่สูงมากแต่ปลายทางเร็ว
อันนี้จะช่วยให้มันเร็วได้แต่ถ้าต้นทางก็ถือว่าใช้ได้แต่ปลายทางช้านะครับ VMware ฝั่งนี้จะยิ่งช้าการรีสโตร์จะช้าและจะทำให้ VMware ช้าถ้า Storage ที่คุณมีบนเซิร์ฟเวอร์ปลายทางที่กู้คืนไปนี่นะครับมีเรทการ์ดที่เป็นแค่ฮาร์ดแวร์ธรรมดาไม่มีแคชนะครับเรทการ์ดอันนี้แคช4กิกหรือแค่2กิกนี่แหละจำไม่ได้ 100% แคชเมมโมรีของเรทจึงสำคัญถ้าคุณเป็นแบบเรทการ์ดที่เป็นฮาร์ดแวร์แล้วไม่ได้มี Memory Cache ในตัวอันนั้นหนังดราม่าเลยนะครับดังนั้นคุณเนี่ยการออกแบบ Ecosystem ตรงเนี้ยมันต้องอาศัยคนที่มีความเข้าใจดีไซน์ได้ดีเอาห้องจริงเนี่ยเอาความรู้ตรงนี้มาดีไซน์ให้ถูกต้องต้นทุนหรืองบประมาณที่จะใช้มันก็ไม่ได้สูงหรอกนะครับที่เขาใช้กันเยอะๆแยะๆแล้วไม่ได้ผลคือไม่ได้ตระหนักตรงนี้ไม่ได้จริงจังไม่ลงรายละเอียดนะแต่พี่รักเองจริงจังไงนะครับเพราะลูกค้าที่พี่รักเสิร์ฟอยู่เขาก็ผมก็เห็นคุณค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้งานไปนะครับเราก็ขายเซอร์วิสด้วยเป็น professional service ที่เรา deliver ให้นะครับลูกค้าก็ได้สิ่งที่ไม่ต้องจ่ายเงินมากเอาเงินบางส่วนไปลงทุนในธุรกิจซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อวัตถุดิบยังจะดีกว่านะครับเพราะยังไงผมเองเนี่ยได้กำไรตั้งแต่ได้ช่วยแหละส่วนกำไรที่เป็นเงินก็เป็นสิ่งที่ควรจะได้แต่ว่านะครับการที่ได้รับความนับถือเชื่อถือให้ความไว้วางใจผมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมนะครับกำไรมันเลยเกิดขึ้นในใจก่อนอยู่แล้วนะเสร็จแล้วใช้เวลาทั้งหมด9นาทีโอนย้ายข้อมูล47กิกใช้ได้ไหม9นาทีดังนั้นเนี่ยคำว่า RTO Recovery Time ในการ Restore อย่างเดียว9นาทีตีไป9นาที10นาทีแล้วกันสำหรับระบบนี้ข้อมูลแบบนี้เพิ่มเติมให้พวกเราก็คือพวกเราเนี่ยจะต้องไปดูทดสอบดูว่าไอ้ VM แต่ละ VM ของเราที่มันเป็นระบบสำคัญตอนกู้คืนน่ะมันกู้คืนใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เข้าใจปะนานเท่าไหร่นะครับพอกู้คืนเสร็จปิดนะผมกลับไปที่ตรงนี้ถามว่ามัน power on ไหมนะมันก็ยังไม่ power on เห็นไหมชื่อ restore ผมตั้งชื่อแบบนี้เพื่อป้องกันการสับสนนะครับผมจะ edit setting นิดนึงนะครับผมจะไม่ connect network ตอนเปิด connect ก็ได้เพราะคนละ VLAN connect ไว้ก่อนก็ได้แต่โทษทีอาจจะสับสนปิดไปก่อนดิสมาครบ configuration ถ้าเซิร์ฟเวอร์ต้นทางกับปลายทางทรัพยากรมันมีเท่ากันมันจะไม่มีปัญหาแรมก็เท่าเดิมเหมือนอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมแหละนะครับผมปิดเน็ตเวิร์กก่อนนะทำไงทดสอบ power on สิทดสอบก็คือต้อง power on เพื่อที่จะให้รู้ว่าล็อกอินเข้ามาล็อกอินได้ไหมแต่เพราะเผอิญว่าผมไม่มีพาสเวิร์ดนะแต่ถ้าเครื่อง power on ขึ้นมาได้นะแต่ถ้าเครื่อง power on ขึ้นมาได้บูตขึ้นมาได้นะพร้อมล็อกอินอันนั้นก็ถือว่าสเตทในการที่จะใช้งานข้างในใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้ 100% ดังนั้นพอดีพี่รักไม่มีพาสเวิร์ดในการเข้าไปในแอปนี้ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องเทสต่อคือรีสโตร์ขึ้นมาแล้วเข้าไปเช็คเซอร์วิสข้างในว่ารันครบทุกอย่าง 100% เช็คแอปพลิเคชันให้พร้อมใช้งานนะอันนี้ก็เป็นการสาธิตเบื้องต้นไม่ใช่เบื้องต้นเลยนะมึงก็สาธิตให้ดูชัดเจนนะว่าเนี่ยแลบนะครับรีสโตร์ขึ้นมาแล้วเข้าใจเรื่อง tool ตัวนี้แล้วแบ็กอัพแล้วเข้าใจละว่าตั้งค่าตั้งอะไรต่างๆรีสโตร์ได้จริงไหมได้จริงกู้คืนภายในภายใน10นาทีนี่ไงเน็ตเวิร์กไม่ได้จิ้มเน็ตเวิร์กไม่ได้จิ้มนะครับผมเองก็ไม่มีพาสเวิร์ดเข้าไปผมก็จะทำได้แค่นี้นะครับผมก็จะส่งไม้ต่อว่าเดี๋ยวแอปพลิเคชันที่แอดมินที่ดูแอปพลิเคชันนี้นะอยู่ไปเทสเลยเห็นไหมนะครับถ้าอยากให้เทสก็นะเบื้องต้นเข้าไปในเน็ตเวิร์กถ้าเกิดปัญหากับเซิร์ฟเวอร์นั้นจริงๆเวลาเรารีสโตร์ไปเราคงรีเพสไปเลยถ้าไม่รีเพสก็
รีสโตร์กับอีกชื่อหนึ่งส่วนอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นโปรดักชันที่มันเสียหายคุณอาจจะปลดเน็ตเวิร์กมันออกก่อน power off มันไว้เผื่อมันจะมี data อะไรที่มันแลบกันอยู่เห็นไหมนะครับก็เป็นการสาธิตที่เสร็จสมบูรณ์ว่าคุณจะกู้คืนเซิร์ฟเวอร์แบบ VMgate โดยใช้ Active Backup for Business ทำอย่างไรนะทำยังไงก็ประสบความสำเร็จใน lab นะครับอันนี้ก็เป็น lab สดๆเลยที่พี่รักก็เพิ่งทำแล้วก็ทำให้ดูเห็นนี่นะว่ากู้คืนได้ยังไงอันนี้แอปพลิเคชันนี้ข้างในก็ไปดูกันเองในเชิงกับแอปพลิเคชันนะครับ Finally ก็คือใช้แอปพลิเคชันได้จบถ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าคุณรีสโตร์กลับมาในย่านเวลาที่มันเกิดปัญหาอยู่ถ้าดังนั้นอาจจะต้องย้อนกลับไปเพราะแบ็กอัพมันก็แบ็กอัพตามหน้าที่มันถูกไหมนะครับพอยที่คุณสันนิษฐานอาจจะผิดมันยังมีปัญหาแล้วเวลานั้นคุณก็แค่ย่นย่อเวลาขึ้นไปอีกอาจจะเก่ากว่าเดิมแต่ก็ต้องยอมรับได้เพราะว่าอย่างน้อยก็มีข้อมูลเหลืออยู่นะครับ 80-90% โอเคครับสำหรับ EP นี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนฝาก1เลยกด subscribe ช่อง Tech Adopt ถ้าคุณมาดูแล้วนะครับมาดูหลายรอบไม่เคยกด subscribe พี่รักเลยจงกดอันที่2ก็คืออยากจอย member เพื่อเป็นสมาชิกของ Tech Adopt นะครับเพื่อที่จะช่วยกำหนดคอนเทนต์ทิศทางบอกนะครับจอยเข้ามาเลยเริ่มต้นแค่50 บาทต่อเดือนนะครับหาร30วันแล้วไม่เกิน2 บาทนะครับโอเคนะพี่รักลาไปก่อนใครมีหัวข้ออะไรอยากจะให้คุยให้ฟังฝากไว้ได้พี่รักจะจัดสเกจดูจัดลำดับหัวข้อให้อาจจะช้าจะเร็วอาจจะไม่ทันใจต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่รักต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ